4 สัญญาณคุณกับแฟนใหม่ไม่น่าจะคบกันได้นาน 1. รู้สึกว่าแฟนเก่าดีกว่า กับคนที่คบกันมานานและคนที่เพิ่งเจอใหม่ๆคุณอาจจะถูกต้องตาใจแต่พอลองได้คบอะไรหลายๆอย่างอาจรู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้จึงไม่แปลกหรอกที่คุณแอบคิดเปรียบเทียบระหว่างคนใหม่กับคนเก่าถ้ายังมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นในหัวบางทีคนที่ใช่สำหรับคุณอาจจะเป็นคนนั้นที่คุณเลือกปล่อยมือถ้าคิดกลับไปก็รีบๆหน่อยนะระวังสายไปเราต้องมานั่งเสียใจภายหลัง 2. รู้สึกเจ็บปวดอยู่ตลอดถึงแม้คุณจะเป็นฝ่ายเทเขาก่อนแล้วไปมีคนใหม่แต่ทำไมในใจคุณกลับรู้สึกเฮิร์ตเจ็บแป๊บๆและเจ็บหนักมากทุกครั้งที่คิดถึงเขาคนรักเก่าของคุณอะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์กับคนใหม่ไม่น่าจะราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะถ้าหากรักครั้งใหม่ดีจริงๆคุณคงไม่ต้องมานั่งคิดถึงเรื่องเก่าๆให้หัวใจต้องมีบาดแผลหรอกจริงไหมล่ะ 3. รู้สึกต้องเสแสร้งไม่เป็นตัวเองบางครั้งอาจจะเป็นเพราะความประทับใจแรกเจอก่อนที่จะตกลงคบกันทำให้คุณต้องคีปลุกแบบในวันนั้นที่คิดว่าเขาประทับใจคุณเอาไว้ตลอดนานวันไปคุณไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเพราะกลัวว่าจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่กลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องเสแสร้งแกล้งทำเพื่อเอาใจไม่ได้แสดงตนเองที่แท้จริงออกมาให้อีกฝ่ายได้รู้แบบนี้จะไปกันรอดได้ยังไงถ้ายังไงไม่คิดจะเปิดเผยตัวตนให้กันและกันได้รู้ 4. รู้สึกโดยสัญชาตญาณพอคบกันไปความรู้สึกหรือสัญชาตญาณมันบอกคุณเองว่าไม่เวิร์กอย่างที่คิดไว้คบแล้วรู้สึกว่าคนใหม่เนี้ยยังไม่ใช่จะพยายามปรับตัวแล้วปรับนิสัยก็แล้วแต่ก็ทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้บางครั้งต่อให้เป็นคนดีแค่ไหนแต่ถ้าทำได้ลองคบลองพูดคุยกันแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลใดๆมาอ้างอีกนะคะ